ส
เดี๋ยวเจ็บค่อยไปทำใหม่อีกรอบอะไรอย่างเงี้ย เลยแอสพารากัสเทส เขาพูดแบบเนียนๆไปก่อนอ่ะหมายถึงว่าถ้าพูดแบบนี้แล้วมันพี่ฟังไม่ออกกัน แล้วยิ่งพอมันสูงไปมันคือเรื่องของปวดแหวกแบบเดี๋ยวโทษนะไม่อยู่ว่ามันยาก โอ อะ เคพอแล้วครับ แต่ไม่สวย เอ้าจีไปไหน มันแบบบรุยแบบนมกล้วยอะไรอย่างเงี้ยวัวกินได้ บอกแล้ว แล้วกูไม่มีด้วยค่ะแต่มึงเปิดก็ขนาดแต่มาชิ้นฟันก็ได้ แต่ต้องไม่มี สำลีไหมเนี่ย อ๋อไม่